สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีจิตใต้สำนึกและจิตสำนึกมีความสัมพันธ์หรือแตกต่างกันอย่างไรจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดเพราะอยู่ในบ้านหลังเดียวกันคือสมองแต่แตกต่างกันที่การทำงานและมีหน้าที่ที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงจิตสำนึกเปรียบเสมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีข้อมูลอะไรก็พิมพ์ลงบันทึกลงไปซึ่งจะมีข้อมูลทั้งดีและไม่ดี ข้อมูลเป็นทั้งบวกและลบ มีทั้งสร้างสรรค์และทำลาย จิตใต้สำนึกเปรียบได้กับฮาร์ดดิสก์เป็นคลังเก็บสินค้ามีทั้งดีและเสีย เก็บทุกอย่างไว้อย่างเดียว โดยไม่มีการคัดเลือกหรือคัดกรองตรวจสอบ ทุกความคิดอารมณ์และความรู้สึกจะถูกบันทึกลงที่จิตใต้สำนึกลงในสมอง และทุกเซลล์ในร่างกายของคน ถ้าจิตใต้สำนึกของคนคิดแต่เรื่องที่เลวร้ายต่อตนเองทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ คิดไม่ดีต่อคนในครอบครัว เพื่อนสังคม ทุกความคิดทุกคำพูดทุกการกระทำการตำหนิผู้คนนินทาให้ร้ายตลอดเวลายิ่งพูดยิ่งทำมากเท่าใดก็จะถูกบันทึกไว้มากเท่านั้น เป็นขยะในสมองเมื่อสะสมมากๆจนกลายเป็นพลังงานลบก็จะแผ่ออร่าออกมาจากตัวคนคนนั้นจิตใต้สำนึกก็จะทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งที่เป็นพลังงานลบเข้าหาตัวคุณตลอดเวลาเช่นกันชีวิตคนนั้นก็จะเผชิญกับสิ่งแวดล้อมที่เลวร้ายพบแต่เรื่องเลวร้ายผู้คนเลวร้ายมีชะตาชีวิตที่ย่ำแย่วนเวียนซ้ำไปซ้ำมาอีกทั้งมีโรคร้ายมากมายลุมเล้าตัวเองบางโรคหาสาเหตุเจอบางโรคหาสาเหตุไม่เจอเนื่องจากระบบการทำงานของอวัยวะภายในร่างกายถูกพลังงานลบๆไปกระทบต่อเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายให้ผิดรูปร่างไปจากปกติส่งผลให้ระบบภายในร่างกายทำงานได้ไม่เต็มที่มีความเสียหายเกิดขึ้นกับเซลล์ในร่างกายมากมายจึงแสดงออกมาเป็นโรคภัยต่างๆเมื่อมีความคิดที่ไม่ดีอารมณ์เสียตลอดเวลาความรู้สึกร้อนแผดเผาตนเองไม่ได้ดั่งใจตนรูปร่างหน้าตาการแสดงออกมาไม่มีสง่าราศีคุ้นคิดวิตกตลอดเวลานอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอทานอาหารก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรเนื่องจากอารมณ์เป็นพิษทำให้ร่างกายมีแต่พิษร้ายทำลายเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายตนเองโรคภัยต่างๆก็ตามมาถ้าจิตใต้สำนึกของคนคิดแต่เรื่องบวกๆต่อตนเองผู้คนใกล้ชิดเพื่อนและสังคมทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจทุกความคิดทุกคำพูดทุกการกระทำเป็นไปในทางสร้างสรรค์มีประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นอย่างอัตโนมัติสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนทำอะไรถูกกาลเทศะสร้างความสบายใจแก่ตนเองและผู้อื่นเมื่อคนคนนั้นมีแต่พลังงานบวกๆออร่าที่ส่งออกมาสีหน้าแววตาการแสดงออกก็จะเป็นคนใจดีมีเมตตาผู้คนอยากเข้าหาอยากช่วยเหลือเพราะพลังงานบวกที่ส่งออกไปจิตใต้สำนึกจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคนคนนั้นวิถีชีวิตก็เจริญรุ่งเรืองไปในทางที่มีแต่คนต้อนรับให้ความช่วยเหลือพบเจอแต่คนดีมีน้ำใจอวัยวะภายในร่างกายเซลล์ต่างๆทุกส่วนแข็งแรงสมบูรณ์ดีทำงานได้อย่างปกติที่ควรจะเป็นโรคภัยต่างๆก็จะน้อยลงเป็นโรคแต่รักษาหายง่ายหายเร็วความโชคดีต่างๆก็วิ่งเข้าหาคนคนนั้นโอกาสดีต่างๆเปิดให้คนคนนั้นไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับผู้คนเรื่องราวต่างๆดีหรือไม่ดีให้คิดบวกเข้าไว้และสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปเองสิ่งดีๆจะเข้ามาแทนที่ เนื่องจากคิดบวกจิตใจจะเย็นสงบมีสติอยู่ตลอดเวลาก็จะมองเห็นโอกาสดีๆสร้างรายได้สร้างฐานะคนคิดบวกจะไม่พูดเรื่องคนอื่นฟังเรื่องราวคนอื่นได้แต่ไม่มีส่วนร่วมในการวิพากษ์วิจารณ์ไม่นำมาเป็นเรื่องของตนเองและก็จะไม่มีพลังงานลบเข้ามาในจิตใต้สำนึกของเราร่างกายก็จะทำงานได้อย่างปกติสุข ผิวพรรณหน้าตาผ่องใสทุกอย่างสัมพันธ์กันอัตโนมัติเปรียบเทียบกับการทำงานของจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกดังนี้จิตสำนึกสมองซีกซ้ายสร้างข้อมูลด้วยเหตุผลเป็นแหล่งพัฒนาพลังจิตตัดสินใจด้วยจิตสำนึกนักวิทยาศาสตร์นักวิเคราะห์นักคณิตศาสตร์ใช้สมองซีกซ้ายคนอัจฉริยะใช้สมองทั้งซ้ายและขวาพร้อมๆกัน ทำหน้าที่ในการตัดสินใจทุกเรื่องผ่านทางระบบประสาทสัมผัสทั้ง5หูตาจมูกลิ้นและกาย
วิเคราะห์ประเมินการรับรู้การตัดสินใจปฏิเสธยอมรับกระบวนการของข้อมูลอย่างเป็นลำดับดำเนินการแก้ไขทีละเรื่องความจำสั้นเป็นที่ตั้งของพลังใจอำนาจจิตเข้าใจอารมณ์ขันคำพูดเสียดสีเหน็บแนมปฏิเสธและยอมรับคิดช้าอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเห็นตนเองสำคัญกว่าคนอื่นทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตมีเหตุและผลมีสติควบคุมได้มีพลังอำนาจจิตใต้สำนึกสมองซีกขวาควบคุมระบบประสาทเป็นแหล่งเก็บข้อมูลและความจำเก็บประสบการณ์ความคิดและอารมณ์การแสดงต่างๆเช่นจิตรกรศิลปะใช้สมองซีกขวาทำหน้าที่ทุกอย่างของร่างกายภายในอัตโนมัติเช่นการเต้นของหัวใจความดันเลือดการย่อยอาหารเก็บทุกความจำพฤติกรรมนิสัยที่แสดงออกมาอัตโนมัติทางคำพูดการกระทำอย่างรวดเร็วปราศจากการควบคุมปฏิบัติโดยการปราศจากการวิเคราะห์หรือตัดสินใจใดๆสามารถปฏิบัติและพร้อมกันได้ครั้งละมากๆเช่นการทำงานของอวัยวะภายในร่างกายทำพร้อมกันเองอัตโนมัติทั้งหมดทั้งร่างกายความจำยาวข้ามภพข้ามชาติเป็นที่ตั้งของนิสัยสันดานของคนติดตัวทุกภพทุกชาติเข้าใจตามตัวอักษรไม่เข้าใจอารมณ์ขันไม่รู้เรื่องคำพูดเหน็บแนมปฏิเสธหรือยอมรับคิดเร็วและเที่ยงตรงนิ่งเฉยต่อความรู้หรือสิ่งใหม่ๆเป็นนักอนุรักษ์สงบนิ่งเป็นมีกรอบเวลาเป็นหนึ่งเดียวคือขณะนี้เท่านั้นเป็นแหล่งอารมณ์การตัดสินใจไร้สติควบคุมไม่ได้มีพลังอำนาจมากกำหนดชะตาชีวิตข้ามภพข้ามชาติสรุปง่ายๆเราเป็นคนเช่นไรและมีวิถีชีวิตอย่างไรจะเป็นเช่นไรขึ้นอยู่กับความคิดบวกหรือคิดลบถ้าคิดบวกโอกาสดีๆช่องทางแห่งความร่ำรวยจะเข้ามาและเราก็ต้องลงมือทำตามความคิดที่เข้ามาในเขาเรียกว่าเว็บแรกของความคิดปรับปรุงการกระทำคนทุกคนต้องผ่านบันไดแห่งความผิดหวังล้มเหลวมาก่อนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เพราะทุกความผิดหวังความล้มเหลวคือครูที่สอนทำให้เราพัฒนาปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดจนสู่เส้นทางแห่งชัยชนะอย่าไปยึดติดกับความผิดหวังเสียใจความล้มเหลวใดๆทุกเรื่องเพราะสิ่งเหล่านั้นคือบทเรียนชีวิตที่เข้ามาสอนให้เราเติบโตก้าวหน้าขึ้นจงปล่อยวางความเสียใจความผิดหวังนั้นเสียแต่คิดหาทางแก้ไขข้อผิดพลาดด้วยใจที่เชื่อมั่นว่าฉันเก่งฉันทำได้ฉันทำสำเร็จนี่คือวิถีของคนที่ประสบความสำเร็จไม่เคยล้มเลิกความคิดที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพที่ตนปรารถนาจะเป็นถ้าคิดลบความคิดลบจะบล็อกทุกเส้นทางแห่งความโชคดีของคนคนนั้นตลอดชีวิตเพราะคนที่คิดลบมักเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายกล่าวโทษความโชคร้ายของตนมาจากผู้อื่นเป็นผู้กระทำทำให้เขาโชคร้ายตำหนิทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตตนมีความคิดที่ยึดติดกับเรื่องร้ายๆไม่ยอมปล่อยวางเอาแต่ข้ามครวญกับความผิดหวังความเสียใจต่างๆนานาเท่ากับว่าคนนั้นได้ตอกย้ำให้ตัวเองโชคร้ายมีแต่ความผิดหวังเข้ามาในวิถีชีวิตของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเพราะความคิดลบที่แรงกล้าส่งพลังงานลบออกไปทำให้จิตใต้สำนึกทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดแต่เรื่องร้ายๆตามความคิดของคนคนนั้นเข้ามาอย่างต่อเนื่องตัวอย่างเช่นมีคนป่วยเป็นโรคมะเร็ง2 คนระยะสุดท้ายเหมือนกันหมอบอกว่าคนไข้อยู่ได้อีก6 เดือนจะเสียชีวิตคนไข้คนแรกข้ามควรเสียใจไม่ยอมทำอะไรไม่ยอมคิดที่จะแก้ไขสุขภาพของตนเองให้ดีขึ้นทั้งที่ยังมีเวลา6 เดือนคิดลบย้ำพูดย้ำทำว่าฉันจะตายแล้วไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดหรือแก้ไขเพราะชีวิตของคนไข้รายนี้ได้เอาหูของตนเองไปเกี่ยวกับปากของหมอที่บอกว่าเขาจะตายในอีก6 เดือนข้างหน้าเขามองไม่เห็นหนทางที่จะสู้ชีวิตเลยเพราะทุกคนบอกว่า
เป็นมะเร็งต้องตายทุกคนมันมีระยะเวลาของโรคไม่ผิดเป็นเรื่องของสถิติที่เป็นเช่นนั้นคนไข้รายนี้ฝากชีวิตของเขาเองไว้กับปากของหมอและในที่สุดเขาก็ตายด้วยโรคมะเร็งในอีก6 เดือนข้างหน้าจริงๆอย่างที่หมอบอกคนไข้รายที่2ความคิดแรกที่เขาได้ยินหมอพูดว่าจะมีชีวิตอีก6 เดือนคำแรกของเขาที่พูดว่าขอบคุณหมอที่บอกระยะเวลาที่เหลือให้กับเขาว่าเขายังมีโอกาสมีชีวิตอยู่อีกตั้ง6 เดือนที่จะเตรียมตัวไม่ตายอย่างไม่ทรมานเขายังมีโอกาสแก้ไขพฤติกรรมต่างๆการใช้ชีวิตที่ไม่ดีเริ่มตั้งแต่การกินจากการกินเนื้อสัตว์เขาหยุดกินเนื้อสัตว์อย่างเด็ดขาดหันมากินมังสวิรัติเพื่อตัดวงจรชีวิตของมะเร็งที่มีแป้งและน้ำตาลเป็นอาหารเลี้ยงเซลล์มะเร็งต่อมาเขางดขนมหวานทุกชนิดที่เขาชอบกินเบเกอรี่ต่างๆของหวานมันเขาไม่ทานเริ่มออกกำลังกายเบาๆเท่าที่ร่างกายจะทำได้ไม่หักโหมเขาแกว่งแขนแกว่งขาเริ่มฟังพระเทศน์สวดมนต์ทำสมาธิรักษาจิตใจให้สงบเยือกเย็นไม่ทุรนทุรายเขาเริ่มดูหนังที่ตลกขบขันหนังลบราฆ่าฟันโหดร้ายไม่ดูเลยต่อมาใช้เสียงดนตรีบำบัดรักโรคมะเร็งมันช่วยผ่อนคลายความเครียดลงได้มากฟัง YouTube เกี่ยวกับคลื่นเสียงบำบัดโรครักษาโรคมะเร็งต่างๆที่สำคัญที่สุดคือเขาดีท็อกความคิดลบออกจากสมองทั้งหมดมีแต่ความคิดบวกๆมองทุกอย่างดีหมดสวยงามในแบบของมันไม่เป็นนินทาให้ร้ายใครไม่สนใจใครรักตัวเองมากๆเป็นพฤติกรรมการกินการนอนการเที่ยวทุกอย่างด้วยความเคร่งครัดเขาปล่อยวางอารมณ์ความกลัวตายเพราะรู้ว่าคนเราเกิดมาต้องตายทุกคนตายช้าตายเร็วตายแบบไหนอีกเรื่องหนึ่งเขาไม่สนใจว่าเขาจะตายเวลาไหนแต่เขาสนใจว่าขณะที่ยังมีลมหายใจนี้เขาจะทำอย่างไรกับร่างกายของเขาให้มันทรมานน้อยที่สุดเขาเริ่มฝึกการหายใจเข้าออกลึกๆทำน้อยๆวันละหลายๆครั้งเขาคิดเสมอว่าฉันเก่งฉันทำได้และฉันทำสำเร็จเขาหัดทำอาหารมังสวิรัติกินเองออกกำลังกายฝึกลมหายใจผ่อนคลายคิดบวกฟังคลื่นเสียงและดนตรีบำบัดผลปรากฏว่าผ่านไป3 เดือนร่างกายเขาฟื้นฟูขึ้นเร็วมากเขาไปตามนัดปรากฏว่าค่ามะเร็งทุกอย่างดีขึ้นมากหมอยังแปลกใจว่าคนไข้ไปทำอะไรมาไปกินอะไรยาอะไรไปรักษาที่ไหนเขาบอกหมอว่าเขารักษาใจของเขาเขาเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งหมดของเขาเขาไม่ได้เสียเงินไปกับการรักษาอะไรเลยที่ไหนเขาดูแลตัวเองใช้ธรรมชาติบำบัดจนเวลานี้ผ่านมา20 ปีแล้วเขาหายขาดจากการเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่หมอบอกว่าเขาจะตายใน6 เดือนคิดดูสิว่าคนไข้โรคมะเร็ง2 คนมีความคิดที่แตกต่างกันคนหนึ่งยอมแพ้ไม่สู้ชีวิตแต่อีกคนหนึ่งไม่ยอมแพ้เขาสู้กับความคิดและเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งหมดทำให้เขามีชีวิตมาจนถึงปัจจุบัน20 ปีแล้วไม่มีเซลล์มะเร็งทุกอย่างปกติเขามีชีวิตที่เขาต้องการเพราะเขาไม่ได้เอาหูของเขาไปเกี่ยวกับปากของหมอที่บอกว่าเขาจะตายในอีก6 เดือนข้างหน้าเขามีความเชื่อมั่นในการแก้ไขปัญหาว่าเขาสามารถแก้ไขได้ทุกอย่างในโลกนี้ขึ้นอยู่กับใจของคนความคิดความเชื่อมั่นไม่เช่นนั้นโลกจะพัฒนาได้ไกลถึงขนาดนี้หรือจิตไร้สำนึกอยู่ลึกกว่าจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกทำหน้าที่ขับเคลื่อนและควบคุมตัวเราอย่างเงียบๆมีบทบาทสำคัญในการกำหนดความคิดการตัดสินใจและการกระทำของเราที่สำคัญที่สุดคือพลังมากมายมหาศาลกว่าจิตใต้สำนึกซะอีกจิตไร้สำนึกทำงานผ่านสัญชาตญาณและจดจำรูปแบบประเมินสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วโดยนำเอาประสบการณ์ในอดีตให้ความรู้สึกและสัญชาตญาณมาสู่ตัวเราทำให้ตัดสินใจรวดเร็วมากจิตไร้สำนึกเชื่อมโยงกับอารมณ์และความทรงจำรอยประทับทางอารมณ์สร้างอิทธิพลต่อพฤติกรรมของเราอย่างมากมายมหาศาลบ่อยครั้งไม่รู้สึกตัวเช่น
บางคนได้รับการกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างรุนแรงมาจากอดีตมันทำให้เกิดความกลัวแบบไร้เหตุผลเพราะจิตไร้สำนึกปกป้องตัวเราเองจากอันตรายที่เกิดขึ้นในอดีตพลังของจิตไร้สำนึกสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่ยิ่งใหญ่ให้แก่ศิลปินนักร้องนักแสดงนักวิทยาศาสตร์แพทย์และบุคลากรบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกก่อให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าไม่หยุดยัง้งเพราะจิตไร้สำนึกมีอิสระที่สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆได้อยู่เสมอการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนต่างๆโดยผ่านการพักผ่อนนอนหลับและมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของคนทุกคนมันแสดงออกมาทางพฤติกรรมอัตโนมัติโดยไม่ผ่านการคิดจิตไร้สำนึกมีบทบาทในการควบคุมจิตใต้สำนึกออกมาผ่านเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆในอดีตชาติที่เราทำไว้ที่เราเรียกว่าชะตากรรมของแต่ละคนที่เผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้พูดง่ายๆว่าผลกรรมในอดีตที่ต้องเผชิญในปัจจุบันจิตเหนือสำนึกเป็นจิตที่อยู่ลึกที่สุดไร้ขีดจำกัดมีการสร้างอย่างไม่สิ้นสุดคล้ายกับการนอนหลับไหลที่ลึกมากมีเพียง 1% ที่จะสามารถถูกปลุกให้ตื่นได้ยากมากที่จะปลุกให้ตื่นขึ้นมาในขณะที่อีก 99% ของจิตสำนึกจิตใต้สำนึกปลุกให้ตื่นได้ตัวอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตื่นรู้มองเห็นภพชาติไม่สิ้นสุดเห็นนรกเห็นสวรรค์และมาเทศนาสั่งสอนผู้คนขนาดผ่านมาหลายพันปีทุกอย่างที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ยังคงเป็นจริงเช่นนั้นเสมอมาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้เพราะเป็นสัจธรรมของชีวิตมนุษย์ที่เกิดขึ้นคงอยู่และดับไปไม่สิ้นสุดเป็นจิตนิพพานหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเป็นจิตที่บริสุทธิ์สวัสดีค่ะ